ไม่สำคัญหรอกว่าตอนคุณรวยคุณจะอยู่กับใครแต่ที่สำคัญคือตอนที่คุณไม่มีอะไรใครยังอยู่กับคุณหากชีวิตมนุษย์มันจะเรียบง่ายคงไม่เริ่มต้นด้วยการร้องไห้เมื่อลืมตาดูโลกการเสียใจเป็นเรื่องปกติแต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะจะกลายเป็นเสียเวลาเมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดายมองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายถึงจะเยอะมากมายแต่ทรายก็เล็กแค่นิดเดียวชีวิตคนเราก็เหมือนกับพระอาทิตย์มีขึ้นก็มีลงใหญ่แค่ไหนก็ตกดินใบไม้แม้จะเป็นใบที่อยู่สูงที่สุดวันหนึ่งก็ต้องหล่นสู่พื้นเหมือนใบอื่นๆไม่ต่างกันอย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิตเพราะบางอย่างก็ไม่ได้เกิดขึ้นให้เราทำความเข้าใจแต่ให้เรายอมรับมันเท่านั้นเมื่อผมโตขึ้นผมก็สนใจคำพูดคนน้อยลงแล้วเฝ้าดูสิ่งที่เขาทำมากขึ้นจงจำไว้ว่าความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวลไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสาปแต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคำสอนเจอคนเก่งจงเรียนรู้จากเขาเจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเองเป็นหนี้ก็ต้องใช้ติดบุญคุณใครต้องทดแทนของของคนอื่นอย่าไปเอาของของเรารักษาเอาไว้เมื่อเจอก็ต้องไหว้ถ้าไปก็ลาใครเลี้ยงดูเรามาอย่าเนรคุณไม่ระวังปากจะได้ศัตรูไม่ระวังหูจะเสียญาติมิตรจงมีความสุขทุกครั้งที่เจอคนไม่ชอบขี้หน้าคุณความสุขของคุณจะฆ่าคนพวกนั้นให้ตายเองอย่าให้ราคาแก่คนที่พูดโดยไม่รู้จักคิดอย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายอย่าให้ท้ายแก่พวกคนพาลและอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเจ้าสวดมนต์แต่นินทาเจ้าทำทานแต่เอาเปรียบเจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคนเจ้าตัวขาวแต่ใจเจ้าดำเจ้ามีมิตรแท้แต่เจ้าไม่แท้เจ้าทำกุศลแต่หมายชื่อเสียงเจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งปันเจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่เจ้างดเนื้อสัตว์แต่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์เจ้าหาตัวเองไม่เจอแต่กรรมหาเจ้าเจอการมีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดาแต่ถูกต้องยังมีคุณค่าดีกว่ารวยล้นฟ้าแต่ขาดคุณค่าของความเป็นคนอย่าสูญเสียตัวตนเพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณแต่ละคนเจออะไรมาไม่เหมือนกันอย่าตัดสินกันเฉพาะสิ่งที่คุณเคยเจอมาไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยมีเพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยต่ำคนที่ขอโทษก่อนคือคนที่กล้าหาญที่สุดคนที่ให้อภัยก่อนคือคนที่เข้มแข็งที่สุดคนที่ลืมได้ก่อนคือคนที่มีความสุขที่สุดเสียใจคือเสียใจไม่ไหวคือไม่ไหวแค่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองได้ก็เหมือนเราเข้มแข็งไปแล้วกว่าครึ่งคำพูดที่ถูกเวลาฝนที่ตกถูกตำแหน่งเงินบริจาคที่ให้ถูกคนไม่ต้องมากมายก็สร้างความปิติเหลือล้น